พี่โอค่ะพี่ซีค่ะขออัปเดตอาการนิดนึงก่อนเป็นไงบ้างช่วงโควิดที่ผ่านมาด้วย เข้าค่ายลูกเสือครับ เพราะว่าโหเป็นกัน10 กว่าคนบางคนก็ดูแลตัวเองแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ฮอสพิทอลครับผมทุกคนก็มีอาการที่ขึ้นของผมกับพี่อ๊อฟจะหนักสุดไข้เรา39ก็บอกคุณหมอคุณหมอบอกว่าถ้าเราหายจากโควิดแล้วมันจะมีผลเอฟเฟกต์ข้างเคียงที่จะมีไอแล้วก็มีเสมหะแล้วก็มีน้ำมูกนิดนึงเรารู้สึกว่าทำไมเราเหลือเป็นคนเดียว คนอื่นถามคนอื่นว่าดีขึ้นแล้วก็ยังมีแบบบางๆแต่เรายังไอนิดนึงครับ ยังพี่ซีเองมีการเช็คปอดเช็คอะไรเรียบร้อย เช็คเรียบร้อยแล้วครับผมคือตอนนี้เชื้อตายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เขาบอกว่าคุณหมอบอกว่าอาจจะประมาณ2 อาทิตย์ใช่แล้วก็รักษาตามอาการไป นี่ดีกว่าครับเป็นไงบ้างอาการเท่ากับพี่ซีไหมคะ ของผมเบากว่าเฮียเยอะเลยครับตั้งแต่ตอนที่อยู่ฮอสพิทอลแล้วครับก็ตอนที่ผมอยู่ฮอสพิทอลผมไม่ค่อยไข้ไม่ขึ้นเลยสักครั้งครับแต่ว่าเฮียก็คือขึ้นไปหลายวันมากๆ นอนตุยเลยฮะ ใช่ครับของผมจะมีแค่เจ็บคอแล้วก็ไอนิดหน่อยเฉยๆครับแล้วก็ไม่กี่วันก็หายแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็กังวลเรื่องลองโควิดเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้จริงๆผมก็ไม่ค่อยไอแล้วนะครับคอก็ไม่ได้เจ็บแล้วแต่ว่าเสียงเปลี่ยนครับตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้กลับมา100%เท่าไหร่เลยเป็นกังวลเวลาร้องเพลงเหมือนกันครับว่ากลัวร้องไม่ได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็หวังว่า แต่หายแน่นอน อยากให้หายแล้ว อยากรู้ว่าช่วงที่รักษาตัวเรามีการแบบให้กำลังใจกันยังไงบ้าง จริงๆเราอัปเดตอาการตลอดอัปเดตทางทวิตเตอร์เราคุยในกลุ่มยอดก็ถามตลอดเป็นไงบ้างเราก็ให้กำลังใจแล้วก็ดีที่โรงพยาบาลสามารถสั่งแก๊ปมาได้ไม่งั้นแบบกินอาหารโรงพยาบาลแบบยาวเนี่ยก็มีสั่งแก๊ปมาแล้วก็แบ่งอาหารซึ่งกันและกันวันนี้เฮียก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ได้แอบหรอก ก็ไปดูนี่เฮียด้วยกัน ใช่ครับมีเจอกันเหมือนกันครับ แต่สุดท้ายก็แยกห้องนอนปกติเพราะว่าเขาให้นอนแบบ2-2-2 ใช่ แต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันได้อยู่ห้องเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันด้วยกัน น้องอยู่กับติวเตอร์ผมอยู่กับพี่ออฟครับเพราะว่าผมดื้อ ตอนแรก ตามมาทีหลัง เฮียไม่ยอมมาครับ ตอนแรกเราคิดว่าดูแลอาการได้ ตอนแรกน้องก็ชวนแล้วก็แบบว่านี่แบบยังไหวไงแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เกียจขนของอะไรเงี้ยสุดท้ายแบบไข้ขึ้นมาแล้วแบบไปก็ได้ นี่ไง ใช่ ดื้อ ไม่ต้องไปแต่ตอนนั้นก็คือได้แบบเป็นรูเมทกันแล้วได้มาเมาท์มอยได้อะไรกันแล้ว ใช่คิดว่าเพราะว่าน้องชวนเพราะว่าตอนที่เราไปพีซีอาร์ก็ไปกันทุกคนว่าจะเอาไงต่อดีเพราะเรารู้อาการตั้งแต่ยังไม่ได้ประกาศผลว่าเป็นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย อยากเป็นแฟนเห็นไหมคะมีการแบบโพสต์ในทวิตเตอร์ต่างๆกับการให้กำลังใจเรารู้สึกไงบ้าง รู้สึกว่าอยากขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเลยครับที่ส่งมาให้ตลอดเลยทั้งในทวิตแล้วก็ใน IG ด้วยครับในตามสื่อโซเชียลต่างๆก็คือ รู้สึกตื้นตันใจมากๆครับที่อย่างน้อยในวันที่เราอยู่กันเหงาๆในฮอสพิทอลก็ยังมีทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆคอยมาคุยกับเราคอยมาเมนชั่นถึงเราอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าดีมากๆใช่ทุกคนคอยเป็นห่วงตลอดเลยครับ แต่กิจกรรมอยากรู้กิจกรรมก่อนกิจกรรมในช่วงที่กักตัวนิดนึงค่ะกิจกรรมทำอะไรบ้าง นอนมากสุดครับ นอนอย่างเดียว ผมนอนตุยประมาณ5 วันแบบว่าพาวีเขาจะให้กิน5 วันแล้วเขาแบบว่าเชื้อตายแน่นอนถ้าเราได้กินครบโดสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นมาหน่อย ก็นอนครับ แล้วก็ดูซีรีส์แล้วก็ดูหนังครับผมแล้วก็กิน ใช่ครับ มันเหมือนเป็นเวลาที่แบบพักผ่อนเหมือนกันใช่ ซีรีส์ จริงๆช่วงนั้นเราได้เรียกว่าได้รายจากหลังจากที่เราติดได้แบบคิดทบทวนเรื่องต่างๆใดๆไหม ผมรู้สึกว่าได้พักผ่อนมากขึ้น ใช่แต่รู้สึกได้พักประมาณ5 วันหลัง แต่มันก็ยังมีอาการแบบเพลียๆไออยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าส่วนใหญ่จะเป็นการพักผ่อน โดยที่แบบไม่ได้คิดถึงงาน เพราะว่าปกติเราก็ทำงานทุกวันอยู่ มาซีรีส์ดีกว่าค่ะเอา EP ล่าสุดไปเลยดีกว่าเป็นไงคะเพียขาน้องดื้อไหมคะดื้อถึงขั้นต้องยิ้วกลับบ้านเลยไหมคะ ดื้อน้องดื้อ ยังไง มาที่จริงเขาพอหรือเปล่าเขาเฮียเหรียญคิดว่าเขาเริ่มกลัวอะไรบางอย่างแล้วแหละเขาถึงทำเหตุผล หรือว่าทำพฤติกรรมแบบนั้นใช่ก็เขาเรียกว่าอะไรการเปิดใจมากขึ้น ในมุมมองของตัวเราที่เราเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน
เรามั่นกันอยู่แล้วมันก็ไม่ผิดอะไรที่อยากชวนอยู่ที่บ้านใช่ก็มาดูกันว่าเฮียเหรียญจะข้างรักขนาดไหน ตั้งแต่ EP ต่อไปเลยเฮียเหรียญก็จะมีความข้างรักมากขึ้น แสดงว่าจากที่หนูเอื้อใช่ไหมมีการแบบหนูเอื้อเนาะมีความแบบข้างรักอันนี้จะเป็นเฮียละที่ข้างรัก จริงๆผมก็ได้เรียกแหละครับแต่บางทีก็มากกว่าแต่ผมว่าหนูก็อาจจะมากกว่าก็ได้ แต่แค่เฮียเหรียญจะมีความข้างรักเพิ่มมากขึ้น ใช่ ทั้งในซีรีส์ทั้งในชีวิตจริงได้ไหมครับ ในชีวิตจริงหนูนิวครับหนูนิวครับ ข้างรักเหรอ ข้างรักไหมครับ ชีวิตจริงใครข้างรักมากกว่ากัน ทุกคนได้เห็นแล้วเมื่อกี้ เฮียครับเฮียข้างรักกว่าไม่ยอม อุ้ยแต่ฉากเลิฟซีนนิดนึงค่ะมันยังไงบ้างคะ เราเขินนะหรือกี่เทคหรือเปล่า กี่เทคก่อนต้องถามแค่กี่เทคก่อนในรถ ในรถ ในรถ ไม่ได้กี่เทคแต่ใช้เวลาแบบ แต่ คัดหนึ่งใช้เวลานาน เพราะตอนนั้นเรามีเวลาน้อยแล้วก็ต้องถ่ายต่ออีกซีนหนึงนะครับสี่ยูเทิร์นตำนานสี่ยูเทิร์นที่ใครพูด มีแบบซ้อมก่อนเข้าฉากไหมคะ ซ้อมจริง ๆ ก่อนหน้านี้เราก็มีซ้อมกันบ้างแล้วเราซ้อมมาหลายอย่างมากเหมือนกันเนาะแล้วก็มาเข้าซีนนี้ใช่แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเราอยากได้ภาพที่เสมือนจริงโดยการแบบพลขับจริงๆ แล้วก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็ตามฟิลแต่ตอนนั้นเราแบบสถานการณ์ลำบากมากมีพื้นที่แบบขรุขระแล้วสมาธิมันต้องสูงมากเราต้องมีรถมาวุ้งวุ้งอะไรอย่าง เสี เงี้ ย ย งรอบข้างรบกวนครับ เรื่องนี้เป็นไงคะเขินเลยไหมคะสนุกไหม เกิดสิ่งเขิน พอดูตัวเองแล้วเป็นไงบ้างน้องนิวลูก เขินครับเขินทุกซีนเลย ผมก็เขินนะดู มีแบบเก็บเอาไปฝันอะไรอย่างนี้ไหมคะ โอ้โห โอ้ยฝันเลยนะครับ แต่เมื่อกี้เขาแซวบอกว่าพอดูเฟยคนดำร้ใช่ไหมเขาแซวว่าเฮ้ยพอดูคู่นี้แล้วดูจริงมากเลยสิ่ง เออ นั้น เป็นเรียวมา ผมอยาก ก บอกว่าไม่ได้มีเฟยที่เห็นแต่โอเคครับ แสดงว่าฟิล์มเมอร์แบบนี้นะเห็นว่าจบจากฉากเลิฟซีนก็ มีแบบอ๋อแต่เราไม่ได้มองว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มองเป็นฉากนั้นที่แสดงความรู้สึกตรงๆเพราะว่ามันมีความของมึนเมาแบบเอ๊ะจำได้ไหมหรือจำไม่ได้ เราไม่อยากนะส่วนตัวเราไม่อยากนับเป็นครั้งแรกเนาะที่จูบ นะ กัน ว่าเป็นจูบแรกครับ ใช่ เดี๋ยว เราดูจูบ เดี๋ยวมีจูบแรกแน่นอนครับแต่ว่าตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่บอก จุดแรกของน้ จู อง บ นิว แร เล ก ยลูก เรื่องนี้นี่เลยไหมลูกทั้ง จูบแรก จริง ทั้งในเรื่องจริงและ เรื่องจริง เอาเรื่องจริงไม่เอาซีรีส์ ถ้าจูบแรกของเราน่าจะก่อนหน้านี้แล้ว ตัวเรามีสอง เราไม่อยากให้เราก็ไม่อยากให้เวลาแบบไปเสียเวลาหน้ากอง เพราะว่าทุกวินาทีก็มีใช้เงิน เราก็อยากจะซ้อมก่อนให้มันออกมาดีที่สุดไม่ต้องไปเสียเวลา ตอนเวิร์กช็อปกับตอนถ่ายจริงมันบิวแรงกันขนาดนี้ไหมลูก ส่วนตัวเวิร์กช็อปแรงกว่า เวิร์กช็อป ไม่เชิงแรงแต่เลเวลมากกว่าในซีรีส์ ใช่ครับ แต่ก็ความสนิทของเราด้วยแหละเนาะในช่วงแรกที่เรามีการแบบเวิร์กช็อปหรือว่าเรียนทำกิจกรรมด้วย ใช่ กัน ระยะเวลายาวนานพอสมควรเนอะแต่ประมาณ ทีหนึ่งเกินครึ่งปี เกินครึ่งปีไปอืม อ่ะแน่นอนกับสำหรับพวกเราเนาะเทรนมันคือระดับโลกเลยเดียวเนี้ยค่ะ ใช่ต่อ หรือว่าเป็นเพราะฉากเลิฟซีนหรือเปล่า เราได้มีแบบเอาเขาไปส่องในทวิตไหมคะแบบฟีดแบ็กอะไรอย่างนี้ มีส่องอยู่ตลอดเลยครับ ก็คอยอ่านคอมเมนต์คอยอ่านคอมเมนต์ทั้งที่ชมแล้วก็ที่ติด้วยครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยชมคอยติคอยส่งคอยมีฟีดแบ็กให้เราตลอดเลย ก็อยากจะให้ อยากให้ส่งฟีดแบ็กมากันเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าเราก็อยากเอาตรงนั้นมาปรับใช้ด้วย แต่ดีใจมากๆที่แบบติดเทรนด์โลกเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือเราอ่ะไม่อยากให้คนต่างชาติเสพซีรีส์ไทยมากขึ้น แล้วก็เข้าใจในคุณภาพของงานโปรดักชันอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามนำเสนอแบบสุดๆทุกคนใส่สุดนะอย่างที่บอกไม่ว่าทีมงานหรือนักแสดงเนี่ยเราเต็มที่ทุกคนก็ดีใจเกินคาดครับไม่ว่าจากที่ไทยหรือว่าที่เวอร์ไวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีมาก หลังจากนี้ค่ะจะมีซีนที่เป็นฟินนี้ยังไงบ้างมีแบบสปอยเป็นแฟนนิดนึงกัน อันนี้สปอยได้เลยครับ อันนี้ผมว่าสมมติว่ามี10 เวลผมว่า2เลเวล ตอน ความฟิน2 ทำไมฟิน ทำ น้ ไม อยไหม ทำไมน้อย มัน มาก ต้องร้องไห้เหรอหรือไง หรือเป็นดราม่า เป็นดราม่าเหรอ หมายถึงว่าความฟินความสุขใช่ไหมฮะ อ่า สำหรับเรามันตอนเนี้ย2แต่ต่อไปมันจะมากขึ้นเรื่อย
ก็ลดลงเหลือสองใช่ตอนนี้แค่สอง ตอนนี้ยังสองอยู่ ไม่พอมาคิดอีกทีว่าลองเขาเรียกว่าฉากฟินใช่ไหม สำหรับเราอะเลเวลของฉากฟิน2แต่มันจะเพิ่มมากขึ้นทะลุ10อะครับ ติดไปเลย เพราะว่าเราก็ไม่เคยแสดงแบบนี้กับใครอย่างที่บอกเต็มที่มากรอดูการทางทีมงานแล้วตัวนักแสดง ก็เปิดใจให้น้องหน่อยเนาะ โหเปิดใจที่สุดในชีวิตแล้วอะ ก็ขอปุ๊บไปแล้วอ่ะเนาะ แน่นอน กลับมาหน่อย กลับมาหน่อยอ่ะกลับไปเที่ยวล่าสุดดีกว่า ไม่ได้หวานเหรอ มันจะหวานอะไรขนาดนั้นแม่ ไม่หวานเลยเหรอครับ หวานเลยลืมไปเลยว่ารสชาติเค็ม โอ้ลุงอีน่าจะเก็บกลับมาฝากเดี๋ยวจะหวานก็แต่ก็เราก็ได้มียังไงนะเราก็ว่างกันแค่วันแรกนะครับเพราะว่าวันที่2เราก็ถ่าย MV กันทั้งวันเลย ตั้งแต่แบบช่วงเช้าๆไปถ่ายยันแบบยันตี 2เลยครับอืม ก็หวานไหมสำหรับผมก็ ดูจากรูป หวาน เนาะ ก็ได้ ก็หวาน ก็หวานไม่หวาน อันนี้คือผ่านการถ่าย ผ่านการถ่ายครับไม่ใช่แค่เรามีคนอื่นด้วยใช่เป็นแอคทิวิตี้ที่เราไม่ได้นัดหมายกันแล้วมาเอนจอยกันแล้วเราก็อยากถ่ายรูปให้เพื่อน้องจะได้มีรูปลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แลกกันถ่ายต่อไปน้องจะได้แบบถ่ายรูปให้เฮียสวยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็ดีขึ้นมาเยอะมากๆ แต่ฉากในทะเลเนาะภาพก็น่ารักแฟนคลับก็แบบกดไลค์กดใจกันรัวๆเลยค่ะตอนนั้นเป็นโมเมนต์อะไรยังไงครับ อ๋อเราถ่ายที่ทะเลใช่ไหมครับ ครับ จริงๆเหมือนมีทีมงานพี่ๆแอบถ่ายสตอรี่มาตอนแรกกันไม่ลงน่ารักน่ารัก ก็เราก็ถ่ายรูปกันตามภาษาครับ คู่รัก ตามภาษาเราแหละครับคู่รัก ค่ะ เรียกอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างตัวเราเนี่ยเรามองเราเห็นภาพแล้วเรารู้สึกไหมว่าเอ้ยเหมือนภาพคู่รักเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง รู้สึก ใช่ มันดูเหมือนแบบว่าไปเที่ยว2 คนกันเนาะแต่ที่จริงไปหลายคน หลายคนเลยแล้วคู่อื่นก็หวานไม่แพ้กันเหมือนกันครับ ใช่คู่อื่นก็หวานให้กันเหมือนจะขิงอะไรกันแต่ไม่ฮะ ชิวๆแบบว่าเป็นธรรมชาติมาก อย่างภาพในทะเลที่พี่ซีโพสต์ไปก็หลายคนก็เหมือนกับแอบโฟกัสผิดจุดเหมือนกันนะ อันนี้ภาพนี้น้องเห็นอย่างอื่น ภาพไหนเลยมีโพสต์อะไร ล่าสุดแล้วครับ ล่า ใช่ สุด ที่พี่ซีโพสต์ไปภาพล่าสุด เห็นแล้วครับ ตีไหมคะ ตีเลยไหมไม่เดียวตั้งเลยนะ ไม่ชอบหรอไม่บรรยากาศมันธรรมชาติมันได้ฟีล ห่วงไหม ก็มัน มีห่วงอยู่แล้วครับห่วงอยู่แอบห่วงอยู่ในใจ ให้โอกาส ครับ ฝึกสักนิดนึง ให้โอกาสบทให้โอกาส เอามาถือมาลงรูปเลยครับ ผมบอกเฮียไปแล้วครับว่าห่วงนะ แต่ก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว คิดว่าอะไรใช่ไหมต่อไปรูปต่อไปก็จะถอดเสื้อหมดเลย ได้ไหมครับ เราเล่นเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวผมตอบบ้าง แต่ล่าสุดเขาถอดเสื้อในซีรีส์นะครับไม่แต่หล่อมากซีรีส์หล่อมาก ก็เป็นไอ้เรื่องไงตอนเรามีหน้าก็ตอบไป มีการก็ถอด ดูอยู่จริงอ่ะ อ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานให้แฟนได้ติดตามสักนิดนึงค่ะ ครับก็อยากฝากให้ติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อหรือว่าคิดที่ไทยซีรีส์นะครับก็ตอนนี้ออนแอร์ไปแล้ว4 EP นะครับวันเสาร์หน้าก็จะออนแอร์ EP ที่ 5 แล้วเนื้อเรื่องก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เห็นว่าเอเลียนเขาก็ข้างรักขึ้นเรื่อยๆนะ จะรักกว่า มีเล็กข้างรักกว่า นั่นแหละครับก็สามารถติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์เลยนะครับช่อง Workpoint TV เวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็รับชมย้อนหลังได้แบบ 4K ทาง YouTube มันดี Channel เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ ใช่ครับทุกวีคเราก็จะเล่นเทรนกันเราก็สามารถมาพูดคุยกันได้ให้กำลังใจกันได้ เพราะว่าเราก็ดูทุกวันพูดแบบดูแบบคิวที่พาย EP ล่าสุดก็จะเป็น EP 4ใช่ต่อไปก็อยากให้ทุกคนแบบมาช่วยซัพพอร์ตมาเล่นเทรนกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกับนักแสดงซึ่งเรามองว่าตรงนี้มันแค่คุณเป็นชั้นเดียวมันเป็นอะไรแรงบันดาลใจกำลังใจที่แบบสำคัญมากๆเลยนะที่คุณได้แบบมีแอคกับเราอะไรเงี้ยมันเป็นข้อความไม่ว่าจะเป็นติชมได้หมดเลยก็มาพูดคุยกันได้ตลอด น้องค่ะนิดนึงค่ะเมื่อกี้มีข้อความทางบ้านส่งมาค่ะว่าสำหรับปีนี้ของเรามีหลายๆแบรนด์เลยใช่ไหมคะติดต่อเข้ามาเนื้อหอมหลายๆแบรนด์แบบ แต่ผิวพรรณ ผิวพรรณอะไรเงี้ยติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ก็ สำหรับผมเยอะนะเยอะมากเจ้าก็บอกว่าเยอะ
ซึ่งไม่ใช่แค่แบรนด์ผิวพรรณมีแบรนด์อื่นด้วยครับหลายอย่างมากๆก็ดีใจมากๆที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราได้ทำเต็มที่แล้วก็มีคนสนใจแล้วก็สนใจในผิวน้องร้องเพลงหรืออะไรใดๆแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็ฝากซัพพอร์ตด้วย ใช่ครับซัพพอร์ตเราทั้งคู่เลยนะ อย่างถ้าตรงถ้าตัวมันจะแบบ เพิ่มขึ้นไหม อันนั้นพี่ออฟเลยฮะอันนั้นพี่ออฟเลยถามผู้จัดการ แต่แสดงว่าหลังจากนี้ก็คืออาจจะได้เห็นแบบงานคู่กันที่เป็นในผลิตภัณฑ์ ต่างๆ ต่างๆแบรนด์ใหญ่ๆเนาะ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่แน่นอนว่าน่าจะมากขึ้นเรื่อยๆกลัวแบบว่าแฟนคลับเบื่อเหมือนกันเนาะ ใช่เหมือนเจอกัน พี่ๆสื่ออาจจะเบื่อหน้าเรา เจอกันบ่อยมากๆ เจ เลย อกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยว ฝาก เบื่อ ด้ว กัน ย นะครับ โอเค ขอบคุณครับผมขอบคุณสิลูก ขอบคุณนะคะ